นี่คุณหน้าบ้านไม่มีที่ทิ้งขยะหรือไงทำไมต้องเอาขยะมาทิ้งที่บ้านของคนอื่นด้วยก็ 2-3 วันที่แล้วอ่ะบ้านซอยถัดไปเขาโดนโจรงัดเขาไม่อยู่บ้านเหมือนพวกพี่เหมือนกันดูนี่สิตั้งแต่เรามาทริปต่างจังหวัด 2-3 วันน่ะต้องดูกล้องวงจรปิดแอบเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านทุกวันเลยนะอันนี้คนข้างบ้านเราไม่ใช่เหรอใช่ทำไมนิสัยแบบนี้สงสัยไม่มีตังค์จ่ายส่วนกลางหรือเปล่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเย็นนี้กลับไปนะเราไปด่าที่หน้าบ้านมันเลยมีเพื่อนบ้านอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะเดี๋ยวเซฟไว้หน้าหลักฐานเนี่ยเซฟไว้ใช่เดี๋ยวฉันจะส่งให้รูปลายหมู่บ้านไปเช่นว่าเรากลับตอนนี้เลยดีกว่าไปนี่เธอไม่ต้องไปด่ามันถึงหน้าบ้านแล้วนะโน่นมันมาทิ้งขยะคาตาเลยรีบลงไปจัดการมันเลยนี่คุณหน้าบ้านไม่มีที่ทิ้งขยะหรือไงทำไมต้องเอาขยะมาทิ้งที่บ้านของคนอื่นด้วยอ๋อฉันรู้แล้วนี่คนจะตกงานไม่มีเงินจ่ายค่าส่วนกลางละสิถึงได้แอบเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านคนอื่นแบบนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับฟังผมก่อนฟังรายการผมเห็นคุณเอาขยะเนี่ยมาทิ้งหน้าบ้านผมทุกวันผมดูจากกล้องวงจรปิดบ้านผมเนี่ยเดี๋ยวฉันจะแฉลงไลน์กลุ่มของหมู่บ้านเลยแฉเลยแฉเลยโพสเลยนะคุณแฉเลยคนอย่างเงี้ยอ้าวพี่เคนพี่เปิ้ลไปเที่ยวไหนมาคะอ้าวจีน่าพี่กลับมาจากทริปต่างจังหวัดอะจ้าไปตั้งแคมป์พี่เคนกับพี่เปิ้ลไม่ได้อยู่บ้านเหรอคะ 3-4 วันที่ผ่านมาจีน่าก็ไม่ทันสังเกตรถซะด้วยแต่ก็ยังเห็นมาทิ้งขยะตามปกตินะพวกพี่2คนทิ้งที่ไหนล่ะมีแต่เพื่อนบ้านแย่ๆแอบเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านเนี่ยโหเพื่อนบ้านพี่ฉลาดและมีไหวพริบมากเลยนะยังไงอะคะน้องจีน่าก็ 2-3 วันที่แล้วอะบ้านซอยถัดไปเขาโดนโจรงัดเขาไม่อยู่บ้านเหมือนพวกพี่เหมือนกันแต่ว่าเขาไม่มีเพื่อนบ้านที่คอยมาช่วยสอดส่องดูแลนะใช่ครับค่าส่วนกลางอะผมก็จ่ายครบตลอดแต่ที่ผมอะต้องแบ่งขยะจากบ้านผมอ่ะส่วนนึงอ่ะมาทิ้งหน้าบ้านคุณอ่ะก็เพื่อหลอกให้โจรอ่ะรู้ว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่ตลอดครับอีกอย่างนะครับผมก็ยังมีงานที่ดีของผมทำอยู่ไม่ใช่อย่างที่พวกคุณว่านะครับพวกเราสองคนอ่ะต้องขอโทษและก็ต้องขอบคุณคุณด้วยนะครับที่ช่วยพวกเราดูแลบ้านตอนพวกเราไม่อยู่ครับต้องขอโทษอย่างแรงเลยนะคะขอโทษด้วยครับอีกอย่างผมต้องขอโทษคุณสองคนด้วยนะครับที่ทำตัวลับๆล่อๆทำให้พวกคุณอ่ะเข้าใจผิดขอโทษด้วยนะครับขอโทษเหมือนกันค่ะขอโทษคุณด้วยนะครับที่เข้าใจผิดครับซอยพวกเรามีเพื่อนบ้านที่ดีก็อย่างนี้แหละใช่จ้ะใช่ครับใช่ครับใช่ครับน้องสวงจ้าน้องสวงมีอะไรครับพี่พอดีพี่ทำผักกาดจอจ้าก็เลยเอามาฝากน้องสวงอุ้ยขอบคุณครับไม่ได้กินมานานขอบคุณมากครับ